สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับคุณก็อยู่กับผมนะครับ V Tattoo You คลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปแยกนะครับเกี่ยวกับสโตรกนะครับสโตรกในที่นี้เนี่ยคือผมเคยทำไว้แล้วนะครับในคลิปแรกๆเนี่ยมันจะอยู่ในคลิปอยู่นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมอยากจะทำแยกเนาะเพราะว่าจะได้หาดูกันง่ายๆนะครับคือสโตรกเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าในปัจจุบันเนี่ยมีเครื่องที่มีสโตรกที่มันหลากหลายนะครับแล้วก็บางเครื่องสามารถปรับสโตรกได้ด้วยนะครับในเครื่องเดียวเนี่ยสามารถปรับสโตรกได้แล้วก็รู้สึกว่าจะออกมาเรื่อยๆนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยผมอยากแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่หรือคนที่เพิ่งอยากจะซื้อเครื่องสักเครื่องหนึ่งเนี่ยแล้วยังไม่รู้ว่าสโตรกคืออะไรเนี่ยมาฟังคลิปนี้เนี่ยคลิปเดียวเดี๋ยวจบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆนะว่าสโตรกเนี่ยสั้นยาวมันต่างกันยังไงนะครับโอเคก่อนจะไปถึงสั้นยาวนะครับเราต้องเข้าใจกันว่าสโตรกคืออะไรนะครับสโตรกเนี่ยจริงๆเข้าใจไม่ยากครับเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับอย่างสโตรกเนี่ยมันจะวัดจากระยะนะครับระยะที่เข็มมันเขาเรียกว่าอะไรชักขึ้นชักลงชักขึ้นชักลงยังไงนะครับเวลาเข็มเนี่ยมันขึ้นแบบนี้นะครับเราจะดูที่ปลายเข็มเป็นหลักนะครับว่าปลายเข็มเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับเวลามันขึ้นไปถึงสุดแล้วนะครับสมมุติว่านี่เป็นกระบอกนะครับนี่เป็นกระบอกนะครับแล้วคุณปล่อยปลายเข็มมาเนี่ยมาถึงปลายกระบอกเลยคือเข็มเนี่ยเวลามันชักขึ้นเนี่ยมันมาสุดอยู่ที่ปลายกระบอกเลยเนี่ยแล้วคราวเนี้ยคุณดูเลยว่าเวลามันลงมาเนี่ยระยะมันนะครับเนี่ยระยะช่วงเนี้ยมันกี่มิลครับถ้าสมมติว่ามันเป็น3 มิลเนี่ยอันนี้คือระยะของสโตรกเราจะวัดจากปลายเข็มนะครับเวลาเข็มที่มันชักขึ้นชักลงเนี่ยระยะมันเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็น4เนี่ยก็มันจะเวลามันชักขึ้นชักลงเนี่ยมันก็จะนี่ครับมันก็จะยาวอย่างนี้ คือเวลาเข็มมันลงเนี่ยลงปุ๊บแล้วมันชักขึ้นเนี่ยคือมันจะไปถึงในกระบอกเลยเพราะปกติมันอยู่ที่สมมติว่าคุณปล่อยเข็มมา2 มิลเนี่ยด้วยสโตรก4นะครับสมมุตินะครับอันนี้เป็นกระบอกเนาะเนี่ยสโตรก4แต่ปล่อยเข็มมา2 มิลเนี่ยหมายถึงว่าตรงเนี้ยที่คุณปล่อยเข็มมาเนี่ย2 มิลนะครับ2 มิลเนี่ยแล้วเวลามันทำงานเนี่ยเพราะมันเป็นสโตรกยาวเนี่ยดังนั้นเวลามันชักขึ้นไปเนี่ยมันจะไปถึงข้างในอีก2 มิลนะครับเนี่ยช่วงเนี้ยอีก2 มิลรวมเป็น4นะครับอันนี้คือการทำงานของสโตรกเนาะซึ่งถ้าเป็นสโตรกยาวเนี่ยมันจะได้เปรียบเวลาคุณปล่อยเข็มนะครับเวลาคุณปล่อยเข็มเนี่ยคุณจะปล่อย2 มิล3 มิลเนี่ยคือมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่ามันยังมี1 มิล2 มิลที่มันเหลืออยู่ข้างในนะครับที่มันจะไปดึงสีสมมุติว่าถ้าคุณเป็นสโตรก3เนี่ยสโตรกตัวเนี้ยสโตรก3นะครับระยะชักมันสั้นนะครับระยะมันสั้นมากถ้าคุณปล่อยเข็มมา3 มิลเนี่ยแปลว่าสโตรกมันจะขึ้นลงแค่นี้มันจะขึ้นลงแค่นี้มันจะไม่เข็มมันจะไม่ถูกดันเข้าไปในกระบอกแล้วมันไม่สามารถที่จะดึงสีออกมาได้ดีนะครับอันนี้มันเลยเป็นเหมือนกับว่าเป็นปัญหานะครับเวลาคุณทำคุณได้เครื่องมาสโตรกสั้นๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยบางเครื่องสโตรก2นิดๆเองนะครับเวลาคุณปล่อยเข็มมาเนี่ยคือมันก็ปล่อยได้สั้นนิดเดียวนะครับพอคุณปล่อยเกินระยะของสโตรกเนี่ยสิ่งที่เกิดนะครับสมมุตินะครับสมมติว่าเนี่ยคือกระบอกแล้วคุณปล่อยเข็มมาฟึบอันนี้สมมติว่าเป็นสโตรก2นะครับคุณปล่อยเข็มมาประมาณ3 มิลเนี่ยอันนี้คือ3 มิลนี่คือ2 มิลนะครับอันนี้2อันนี้อีก1 มิลนะครับเป็น3เนาะสโตรก2แต่คุณปล่อยมา3 มิลเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเข็มนะครับเข็มมันจะขึ้นลงอยู่แค่นี้เนี่ยมันจะขึ้นลงอยู่แค่นี้คือมันจะไม่กลับเข้าไปในกระบอกนะครับเวลาคุณปิดเครื่องเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่าเข็มเนี่ยเวลาเข็มมันชักเข้าไปจนสุดแล้วเนี่ยเข็มมันจะเลยปากกระบอกออกมานะครับผมต้องบอกก่อนนะว่าบางคนเนี่ยยังเข้าใจสโตรกผิดนะครับบางคนยังเข้าใจว่าสโตรกเนี่ยคือระยะของการปล่อยเข็มสมมุติว่าคุณปล่อยเข็มมา3 มิลแปลว่าเครื่องคุณสโตรก3 มิลไม่ใช่นะครับ
อันนี้คือผิดเลยนะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่ว่าคุณจะปล่อยเข็มกี่มิลแล้วสโตรกจะตามนั้นไม่ใช่นะสโตรกมันจะฟิกมากับเครื่องอยู่แล้วนะครับยกเว้นว่าเครื่องนั้นสามารถปรับสโตรกได้นะครับคุณก็สามารถปรับได้ระยะชักมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับหรือลดลงนะครับตามที่คุณปรับนะครับคราวนี้เรามาทำความเข้าใจอีกอย่างหนึ่งอันนี้ผมสรุปมาเลยนะครับสโตรกสั้นนะครับเดี๋ยวผมจะวาดให้เข้าใจง่ายๆให้สั้นนะครับอันนี้ยาวสั้นก็คือมันตีทีอย่างนี้ครับเนี่ยยาวคือมันตีห่างนะครับ อย่างแรกเนาะที่ผมบอกไปแล้วนะครับ คือสโตรกยาวเนี่ยสโตรกยาวปล่อยเข็มได้ดีกว่านะครับปล่อยเข็มได้ยาวกว่าสโตรกยาวปล่อยเข็มยาวกว่านะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือสโตรกยาวเนี่ยมันจะมีแรงมากกว่านะครับแรงคือยังไงนะครับคือมันมีแรงเจาะผิวเนี่ยมากกว่าสโตรกสั้นนะครับสโตรกสั้นเนี่ยคือก็ตั้งแต่2นะครับจนถึง3เนาะตรงกลางเนี่ยตรงกลางคือ 3.5 นะครับ 3.5 นี่คือสโตรกตรงกลางนะคือมันจะว่าสั้นมันก็ไม่สั้นจะว่ายาวมันก็ไม่ยาวแล้วก็สโตรกยาวเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่4นะครับ4ขึ้นไปเนาะจนถึง5เลยเนาะบางอันก็สโตรก5ก็มีนะครับคราวนี้เนี่ยเวลาเทียบนะครับผมจะเทียบสั้นสุดกับยาวสุดเนาะให้เห็นภาพง่ายๆนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นสโตรก2เนี่ยกับสโตรก5เนาะให้นึกภาพความแรงนะครับนี้ผมจะพูดถึงความแรงเนาะสโตรก2นะครับเวลาเนี่ยอันนี้สมมุติว่าเป็นปลายเข็มนะครับสโตรก2เนี่ยเวลามันจิ้มนะครับเนี่ยมันจะจิ้มทีๆอย่างนี้นะครับระยะขึ้นลงเนี่ยระยะขึ้นลงเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันสั้นแต่พอมันเป็นสโตรก5ปุ๊บเนี่ยคุณสังเกตดูเนี่ยระยะขึ้นลงเนี่ยมันไกลมากนะครับระยะคุณสั้นมากระยะคุณแคบมากเหมือนคุณจะเอามือกดเนี่ยกดแบบนี้อันนี้คือสโตรกสั้นเนาะมันถี่ก็จริงนะครับแต่มันไม่ค่อยมีแรงนะครับมันไม่เหมือนกับว่าเนี่ยระยะทางไกลๆเนี่ยมันสโตรก5เนี่ยที่มันอยู่ไกลๆเนี่ยคุณสังเกตดูดิมันมีแรงที่มันกระทำต่อผิวเนี่ยมากกว่าสโตรกสั้นๆนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างสโตรกยาวกับสโตรกสั้นอันที่2นะครับสโตรกยาวมีแรงเจาะผิวมากกว่านะครับอันนี้คือ2อย่างนะครับที่สโตรกยาวมีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือผมต้องบอกก่อนว่าสโตรกสั้นกับสโตรกยาวเนี่ยเวลาคุณเทียบนะครับเทียบเวลาคุณเทียบไฟนะครับสมมุติว่าไอ้สองตัวเนี้ยไฟอยู่ที่5โวลต์นะครับไฟเปิดเครื่องมาอยู่ที่5โวลต์คือหมายถึงว่าเครื่องดันเข็มแล้วทำงานเนี่ยไฟอยู่ที่5โวลต์นะครับอันนี้คือไฟเริ่มต้นเนาะสมมุตินะครับคราวนี้สิ่งที่มันจะแตกต่างกันเลยนะครับสโตรกสั้นเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเปอร์เซ็นต์การติดของสีเนี่ยจะน้อยกว่าสโตรกยาวนะครับมันจะนับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสโตรกสั้นเนี่ยรอบมันจะสูงกว่าสโตรกยาวนะครับต่อให้เป็นมอเตอร์เดียวกันนะเป็นมอเตอร์รอบเดียวกันนะครับสมมติว่าเป็นมอเตอร์12โวลต์ครับ12โวลต์11,000 RPM หมายถึงยังไงหมายถึงว่าเวลาคุณปรับมอเตอร์ไป12โวลต์เนี่ยใน1นาทีเนี่ยรอบมันจะหมุนอยู่ที่11,000 RPM อันนี้คืออธิบายให้เข้าใจง่ายคราวนี้เรามาที่ไฟ5โวลต์สมมุตินะครับสมมุติว่าไฟ5โวลต์เนี่ยสโตรกสั้นเนี่ยมันหมุนอยู่ที่สัก 2,000 แล้วกัน 2,000 รอบต่อนาทีนะครับอันนี้คือสโตรกสั้นเนาะส่วนสโตรกยาวเนี่ยสโตรก5เนี่ยหมุนพันสมมุตินะครับในความเป็นจริงเนี่ยเราต้องไปดูรอบมอเตอร์นะครับว่ามันเฉลี่ยไฟกี่โวลต์เท่าไหร่อันนี้ผมสมมติให้ดูให้เข้าใจง่ายๆนะครับคุณจะสังเกตว่าไอ้รอบเนี่ยต่อ1นาทีของสโตรกสั้นเนี่ยจะเยอะกว่ารอบของสโตรกยาวนะครับแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันเลยนะครับคือเปอร์เซ็นต์การติดสีเนี่ยของสโตรกยาวดีกว่านะครับเปอร์เซ็นต์หมายถึงยังไงนะครับเปอร์เซ็นต์ที่มันติดดีกว่าเนี่ยผมต้องอธิบายก่อนว่าสโตรกยาวเนี่ย
เวลาเข็มมันทิ่มไปในผิวนะครับมันจะค้างอยู่ในผิวเนี่ยนานกว่าสโตรกสั้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่าใน1 นาทีเนี่ยมันทำรอบแค่ 1,000 แต่สโตรกสั้นต้องทำถึง 2,000 นะครับแปลว่าสมมุติว่าอันเนี้ยไฟที่5 โวลต์นะครับติดอยู่ที่ประมาณ60 ถึง 70% นะครับเนี่ยอันนี้คือปริมาณสีในการโวนรอบหนึ่งนะครับเวลาเข็มมันทิ่มลงเนี่ยสีที่มันติดเนี่ย60-70%ที่ไฟ5 โวลต์ของสโตรกยาวเนาะแต่สโตรกสั้นเนี่ยมันจะติดอยู่ที่50-60%แต่สิ่งที่มันได้มานะครับคือรอบมันจัดกว่าพอรอบมันจัดกว่าเนี่ยมันจะดูรู้สึกว่าเหมือนมันติดดีนะครับแต่จริงไม่ใช่นะครับติดดีเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ต้องเยอะนะครับประเภทสโตรกสั้นเนี่ยส่วนใหญ่คือติดเร็วนะครับแต่ไม่ได้ติดดีแต่เนี้ยติดดีแต่ไม่ได้ติดเร็วอันนี้พอเข้าใจไหมครับเดี๋ยวผมเขียนให้เผื่องงนะครับติดดีแต่ไม่ติดเร็วติดดีคือยังไงครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเยอะเวลาคุณทำงานเนี่ยเวลาเข็มมันลงไปสมมุตินะลงไป 1,000 รอบเนี่ยมันติดแน่นอนนะครับติดแบบอิ่มๆเลยเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่มันแลกมาคือมันช้านะครับมันไม่ได้ติดเร็วนะมันไม่เหมือนกันเนี่ยที่มันแบบวนไปปุ๊บเนี่ยมันติดแบบปุ๊บเลยนะครับแต่สิ่งที่มันต้องแลกมาคือเปอร์เซ็นต์มันน้อยและอย่างคือแน่นอนแผลครับถ้าเทียบกันอันเนี้ยแผลจะต้องเป็นไงครับดูดีกว่าแน่นอนเพราะว่ามันลงมันเขาเรียกว่ามันแทงผิวไปแค่ 1,000 นะครับตัวเนี้ยแทงไป 2,000 นะครับกว่ามันจะเต็มคุณนึกภาพออกไหมว่าแปลว่าอันเนี้ยมันเซฟผิวกว่านะครับเปอร์เซ็นต์เยอะรอบน้อยเซฟผิวกว่าเปอร์เซ็นต์น้อยรอบเยอะนะครับอันนี้คือเข้าใจง่ายๆนะครับเวลาเราทำงานนะครับอันนี้คือสิ่งที่3นะครับสโตรกยาวสีติดดีกว่านะครับอันนี้ผมอธิบายเพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับสโตรกยาวเนี่ยมันสามารถทำให้สีหนืดๆเนี่ยมันมีเวลาไหลนะครับลงไปใต้ผิวสมมติว่าคุณสักลงไปเนี่ยอันนี้สมมติว่าเป็นผิวนะครับสโตรกยาวเนาะเนี่ยกว่ามันจะชักขึ้นนะครับคือมันมีโอกาสมันมีเวลาให้สีมันไหลลงนะครับเนี่ยให้มันไหลลงนะครับแต่ถ้าพอมันเป็นสโตรกสั้นเนี่ยมันสับปุ๊บอย่างเงี้ยคือสีบางทีมันไหลลงไม่ทันนะครับเนี่ยสีมันไหลลงไม่ทันบางทีไหลลงแค่ถึงชั้นหนังกำพร้าเนี่ยแล้วก็ไหลลงไปถูชั้นผิวแท้ไม่ทันเนี่ยแต่สิ่งที่มันดูแล้วมันเหมือนกับว่าสีมันติดดีเนี่ยเพราะว่าอย่างแรกคือรอบมันเยอะกว่านะครับตรงจุดนี้อาจจะซ้ำไป2 ทีนะครับกว่าจะติดเท่ากับสโตรกยาวอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับเวลาคุณอัดสีนะครับสโตรกยาวเนี่ยจะทำงานได้ดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ก็จะเยอะกว่าสโตรกสั้นแน่นอนนะครับแต่คราวนี้เรามาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสโตรกสั้นหรือสโตรกยาวมันก็อยู่ในกฎเดียวกันนะครับกฎเดียวกันนี่คือกฎอะไรนะครับสมมุติว่าเวลาคุณเปิดเครื่องมานะครับสโตรกยาวนะสโตรกยาวเนี่ยไม่ว่าจะยาวเท่าไหร่ก็ตามนะครับหรือว่าสโตรกสั้นเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยเวลาคุณเพิ่มไฟไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่คุณได้นะครับสิ่งที่คุณได้เวลาคุณเพิ่มโวลต์ครับเพิ่มโวลต์เนี่ยเพิ่มโวลต์ไปเรื่อยๆนะครับเท่ากับลดเปอร์เซ็นต์นะครับการติดลงนะครับอันนี้คุณอาจจะงงนะครับเพิ่มโวลต์แต่ลดเปอร์เซ็นต์การติดเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับแต่สิ่งที่ได้นะครับสิ่งที่ได้คือรอบจัดเมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปเนี่ยที่ว่า 1,000 กับ 2,000 2,000เนี่ยคือรอบมันจัดแต่เปอร์เซ็นต์มันน้อยแต่เนี่ยเปอร์เซ็นต์เยอะแต่รอบมันน้อยเนี่ยจริงๆแล้ว
มันก็เนี่ยทฤษฎีเดียวกันนะเวลาสมมุติว่าคุณเป็นสโตรกยาวเนี่ยที่เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะถ้าสมมุติว่าไฟ5 โวลต์เนี่ยหมุน 1,000 นะครับติดที่60-70%พอคุณบวกไฟนะครับบวกไป7 โวลต์เนี่ยเป็นไฟ7 โวลต์นะสมมุติเป็นไฟ7 โวลต์รอบอันเนี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับสมมุติว่าเป็นรอบ 3,000 นะครับพอเป็นรอบ 3,000 ปุ๊บเนี่ยพอเป็นรอบ 3,000 นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือระยะเวลาของเข็มนะครับเวลาคุณเพิ่มไฟนะไม่ว่าจะสโตรกสั้นหรือสโตรกยาวเนี่ยระยะเวลาของเข็มนะครับที่อยู่ใต้ผิวเนี่ยมันจะลดน้อยลงนะครับพอมันลดน้อยลงแปลว่าอะไรครับสีก็เริ่มไม่ติดดีนะครับมันจะติดไม่ค่อยดีแหละเพราะเปอร์เซ็นต์มันลดไงระยะเวลามันลดนะครับเหมือนคุณเนี่ยอย่างอันเนี้ยมันมีเวลาหน่วงนะครับที่สีมันจะลงแต่พอคุณเพิ่มไฟมันปุ๊บเนี่ยคือมันก็ชักเร็วขึ้นนะครับมันก็ขึ้นลงไวขึ้นนะครับเนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนกับว่าไอ้สโตรกสั้นเลยพอรอบมันเพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงอันเนี้ยเป็นเหมือนกันเลยครับทั้งสโตรกสั้นและสโตรกยาวเวลาคุณเพิ่มไฟไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์การติดมันก็จะลดลงเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยคือหลังๆมาเนี่ยเขาจะนิยมสโตรกยาวตั้งแต่ 3.5 ขึ้นไปนะครับสาเหตุเพราะอะไรเพราะว่าต่อให้คุณเพิ่มไฟไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็ยังเยอะกว่าสโตรกสั้นอยู่ดีนะครับสโตรกสั้นเนี่ยถ้าสมมุติคุณเพิ่มไฟไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มไปจนสุดเลยเนี่ยสิ่งที่ได้คุณจะได้แค่รอบที่มันจัดเท่านั้นแต่คุณจะไม่ได้เปอร์เซ็นต์เลยเปอร์เซ็นต์คุณจะน้อยมากและอีกอย่างคือแผลคุณน่ะจะสาหัสสากันมากเพราะอะไรเพราะว่ามันจะสับไปสมมุติว่าสโตรก3นะไฟที่12 โวลต์เนี่ยคุณจะได้รอบที่เนี่ย11,000เนี่ยแต่เปอร์เซ็นต์คุณจะน้อยมากอาจจะแค่10-20-30%เท่านั้นเองนะครับในการอัดสีหรือถมดำเนี่ยคือมันจะดูเหมือนฟืบแล้วติดแต่จริงๆไม่ใช่นะครับกว่าที่มันจะฟืบแล้วติดเนี่ยคือมันลงหนังไปแล้ว10,000 กว่ารอบแปลว่าแหกแน่นอนนะครับสโตรกสั้นยังไงก็แหกดังนั้นเนี่ยเขาเลยถึงนิยมเอาสโตรกยาวนะครับในการทำงานหลังๆช่วงนี้นะครับแล้วก็ในอนาคตก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นกฎของมันนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์ของมันนะครับคุณไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงได้นะครับคุณไม่สามารถที่จะแบบว่าเพิ่มไฟไปแล้วนะครับให้เปอร์เซ็นต์ติดเนี่ยมันเท่าเดิมเป็นไปไม่ได้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับแล้วก็เครื่องรุ่นใหม่นะครับก็จะออกสโตรกแบบนี้มานะครับสังเกตดูว่าไอ้พวกสโตรกยาวเนี่ยหลังๆเครื่องรุ่นใหม่จะออกมาซะส่วนใหญ่นะครับสโตรกสั้นๆเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นนะครับเมื่อก่อน2.5ยังมีนะครับยังมีให้เห็นนะครับแต่หลังๆเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับคือมันไม่สามารถมันจัดก็จริงครับแต่เปอร์เซ็นต์มันน้อยครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือวงการสักมันได้รับการพัฒนานะครับมันมีการวิจัยนะครับมันไม่ใช่ว่าครูพักรักจำหรือคนอื่นคนนั้นเขาบอกมาไม่ใช่นะครับมันมีการวิจัยครับเวลาสักเขาดูเปอร์เซ็นต์นะครับเขาดูนู่นดูนี่นะครับเพราะเครื่องเดี๋ยวนี้นะครับขนาดรอบนะครับรอบเครื่องเนี่ย11,000เนี่ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นนะครับมันไม่มีใครสักที่รอบ11,000นะครับไม่มีเลยนะครับคือแหกแน่นอนนะครับดังนั้นคือเครื่องรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เขาจะวิจัยเลยว่ารอบที่เราใช้เนี่ยปกติแล้วรอบอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งอันเนี้ยก็ต้องไปหาดูกันเอาเองนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมมาพูดแค่เรื่องสโตรกเนาะคราวนี้ผมจะย้ำให้อีกรอบหนึ่งคือสรุปนะครับสโตรกคืออะไรสโตรกคือระยะนะครับระยะของเข็มที่มันชักขึ้นชักลงนะครับเนี่ยระยะขึ้นลงของเข็มซึ่งไอตัวสโตรกเนี่ยจะอยู่ตรงข้อเหวี่ยงนะครับเป็นหลักนะครับไอตรงข้อเหวี่ยงเนี่ยเขาเรียกว่าสโตรกนะครับแต่เราจะรู้ได้ว่าสโตรกเนี่ยมันยาวหรือสั้นเนี่ยถ้าเราไม่ดูตรงข้อเหวี่ยงเราก็ดูที่เข็มนะครับที่มันชักขึ้นชักลงเนี่ยที่มันขึ้นลงเนี่ยว่าระยะมันเท่าไหร่นะครับอันนี้คือวิธีการดูสโตรกง่ายๆนะครับคราวนี้นะครับสโตรกเนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะสโตรกสั้นสโตรกยาวนะครับสโตรกสั้นตีถี่กว่านะครับตีถี่วางเม็ดถี่กว่าสโตรกยาวนะครับดังนั้นถ้าเอาไปเดินเส้นเนี่ยถ้าเป็นเข็มเบอร์เล็กๆเนี่ย
โอเคได้ครับเดินเส้นได้แต่พอเป็นเข็มเบอร์ใหญ่ปุ๊บเริ่มไม่ได้เพราะอะไรนะครับนี่ครับเพราะไม่ค่อยมีแรงเจาะผิวนะครับเข็มเบอร์ 14 RL เนี่ยถ้าคุณจะเอาเครื่องเพนนะครับสโตรก3ไปเดินเนี่ยคือมันจะกินกำลังเครื่องมากเลยและอีกอย่างคือมันมักจะไม่ติดเพราะอะไรเพราะมันสับทีนะครับสับทีแต่ไม่มีแรงมันสับทีแต่ไม่มีแรงนะครับมันมีแค่ความเร็วนะครับแต่มันไม่มีแรงเจาะผิวนะครับมันสู้สโตรกยาวไม่ได้สโตรกยาวเนี่ยเข็มเบอร์11 14เนี่ยกินง่ายแล้วครับแต่คุณต้องเดินมือช้าเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยเม็ดดอทมันห่างนะครับเนี่ยเม็ดดอทมันห่างแต่ถ้าคุณเพิ่มไฟไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะลดแต่ต่อถึงให้มันลดนะครับแต่มันก็เยอะกว่าพวกสโตรก3อยู่ดีนะครับแต่ยิ่งถ้าคุณเพิ่มไฟไปเรื่อยๆนะครับคือเปอร์เซ็นต์มันน้อยก็จริงแต่สิ่งที่มันต่างจากสโตรก3เลยคือมันยังมีความแรงนะครับความแรงเนี่ยที่มันยังเยอะมันจะเยอะตามนะครับซึ่งมันก็ทำให้สีเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันนะครับพอมันแรงปุ๊บสีก็จะติดดีกว่าดังนั้นเนี่ยยังไงสโตรกยาวก็ได้เปรียบนะครับเดินเส้นต่อให้แบบว่าคุณจะกังวลแค่ไหนก็ตามแต่ผมบอกเลยมันไม่ต้องกังวลขนาดนั้นนะครับคือบางทีเนี่ยเราต้องหาจุดสมดุลนะครับระหว่างเปอร์เซ็นต์กับรอบนะครับให้มันสัมพันธ์กันนะครับบางคนไปกลัวแบบว่าต้องเปิดไฟต่ำๆพอคุณเปิดไฟต่ำๆปุ๊บสิ่งที่มันไม่ค่อยได้เลยคือกำลังนะครับกำลังไม่ค่อยมีมันเปอร์เซ็นต์ติดเยอะก็จริงแต่ถ้ามันสักไม่เข้าเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับดังนั้นก็ต้องดูให้ดีนะครับคราวนี้สโตรกยาวนะครับปล่อยเข็มได้ยาวกว่านะครับไม่เกี่ยวผิวนะครับถ้าคุณเป็นสโตรกสั้นสโตรก2เนี่ยคุณปล่อยเข็มมา2เนี่ยแน่นอนมันจะคาอยู่ที่ปากกระบอกเหมือนอันเนี้ยมันจะคาอยู่ตรงปากกระบอกตรงเนี้ยแล้วมันอาจจะเกี่ยวผิวได้เวลาคุณเดินเข็มจมนะครับหรือว่าคุณเดินเส้นแล้วคุณเผลอไปกดลึกเนาะมันก็จะเกี่ยวผิวนะครับแต่พอสโตรกยาวไม่มีปัญหานะครับแถมมันเข้าไปดึงสีข้างในลงมาได้ง่ายด้วยนะครับสโตรกยาวดังนั้นสีจะติดดีกว่านะครับโอเคแล้วคราวนี้มากดเหล็กเลยนะครับจำง่ายๆไม่ว่าจะสั้นหรือยาวถ้าคุณเพิ่มไฟเปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงนะครับแต่สิ่งที่ได้มาคือรอบ RPM ต่อนาทีเนี่ยที่มันเยอะขึ้นนะครับแต่มันต่างกันตรงนี้สโตรกสั้นมันจะไม่ได้ความแรงนะครับมันจะยังไม่ได้ความแรงสโตรกยาวเนี่ยมันยังมีความแรงที่มันมาเสริมให้สีมันติดดีกว่านะครับซึ่งถ้าถามว่าไฟที่มันสูงเนี่ยสมมติว่าไฟ8ไฟ9เนี่ยสมมตินะครับว่าเครื่องมันเร่งไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยสโตรกยาวยังไงก็ได้เปรียบเปอร์เซ็นต์ติดก็ยังเยอะกว่าอยู่ดีนะครับความแรงก็เยอะกว่าแต่ถามว่าสโตรกสั้นเนี่ยมันได้เปรียบสโตรกยาวตรงไหนมันคือเวลาคุณไปปัดเงานะครับการปัดเงาเนี่ยคือไม่ค่อยนิยมสโตรกยาวเพราะอะไรสโตรกยาวมันตีห่างนะครับและอย่างเพราะเปอร์เซ็นต์กับความแรงมันสูงนะครับเวลาคุณปัดเงาไปทีเนี่ยคือมันติดดีเกินไปนะครับบางทีก็ติดเป็นทีเพราะดอทมันห่างมันไม่ได้เป็นดอททีอย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยพอมันติดดีติดเข้มเกินไปเนี่ยงานที่ควรจะสมูทมันก็จะไม่สมูทดังนั้นคุณก็ต้องไปเลือกให้มันเหมาะสมนะครับให้เหมาะสมกับงานเนาะอย่างงานปัดเงาเรียลลิสติกเนี่ยมันไม่จำเป็นที่เปอร์เซ็นต์จะต้องเยอะแต่มันเน้นเปอร์เซ็นต์น้อยๆนะครับแต่ค่อยๆติดอันนี้คือคุณต้องไปเลือกนะครับก็คืออันนี้ผมสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ